สายสัญญาณหลักแสนกับสายหลักร้อยเสียงต่างกันจริงหรือมึงโดนราคาหลอกหูวะความจริงสายมันมีผลแค่ค่าความต้านทานชิลดิ้งหัวต่อความยาวถ้าค่าไฟฟ้ามันผ่านมาตรฐานเสียงแทบไม่ต่างจนหูคนทั่วไปจับไม่ได้ของแพงไม่ได้แปลว่าเสียงดีเสมอหลายครั้งที่แพงเพราะวัสดุหรูงานประกอบสวยแบรนด์แรงแต่เอาเงินไปอับลำโพงหรือจูนห้องเห็นผลก็เป็น10เท่าสายหลักร้อยที่ชิลดิ้งดีแม่งชนะสายแพงกากๆได้สบายจริงดิมึงว่าเสียงต่างจริงหรือแค่ใจมันอยากให้ต่างคอมเมนต์มา